ผัดชานะครับผัดชาปลากายนะครับเนื้อเด้งเลยฮะเห็นไหมแจ๋วเลยเนี่ยดูสิฮะเนี่ยมาวันนี้เราจะได้ปลามาตัวหนึ่งเนี่ย ปลาอะไรครับเนี่ย ปลากายตัวนี้เกือบ7 โลเดี๋ยววันนี้เราก็คือไอ้ส่วนเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปแกงเอาอะไรดีเว้ยเฮ้ยอะไรดีวะเอาเป็นผัดชาดีกว่า มันจะได้เรื่องไหมใจเย็น เฮ้ยทำเนี่ยพี่เป็นเชฟด้วย เอาโอเคเดี๋ยว หรือจะกินปลาดิบปลาดิบก็ได้นะ ก่อนอื่นเราก็ต้องขอดเกล็ดก่อน ครับ นะครับปลาไม่ขอดเกล็ดไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกปลามีเกล็ดเราก็ขอดเกล็ดก่อนเอาเกล็ดเขาออกก่อนเราต้องทำเอาให้หมดนะเนี่ยต้องให้หมดเลยต้องขูดให้หมด ถ้าไม่หมดแล้วเดี๋ยวเราเวลาไปทอดไปแล้วมันจะคล้ายๆปลามันไม่ได้เรื่อง ปลากายปลาน้ำเงินปลาแดงนี่ต่าง มันเป็นปลาเนื้ออ่อนแต่ไอ้ปลาพนันมันไม่มีเกล็ดปลาน้ำเงินปลาแดงอันนั้นมัน แพงกว่าเพราะว่ารสชาติเขามันกินคนละอย่างอะ ที่ขูดเองยังไงครับ นะ ทำเองพื้นบ้านมีขาย มีในท้องตลาด ใช้ตะปูหรือใช้อะไรครับ ไอ้ที่ที่ขูดมันมีเขามีที่ขายมีที่นั่นอยู่แล้ว ใช้ฝาเห็นเขาใช้ฝาโค้ก อย่างนั้นไม่ไหวฝาเบียร์ไม่ไหวครับ เปลืองนะ คือ เบียร์เป็นลังเลย ชาวบ้านกันอย่างนั้นนะครับ ใช้เบียร์เป็นลังเลย ใช่ เบียร์ไม่ได้เปลืองตรงนั้นเปลืองตรงค่าเบียร์ ใช่ข้าวเบียร์ครับที่เดี๋ยวเราจะเอาส่วนเนี้ยเราจะไปผัดชานะครับเดี๋ยวอันเนี้ยเราจะเอาไว้ขูดทำเป็นลูกชิ้นปลากาย ครับ นะวันเนี้ยเราจะมาขูดเอาทางด้านนี้ก่อนเอาด้านเนี้ยเอาด้านที่เราจะไปกินเนี่ยนะเอาไปทำอาหารเนี่ยหลังจากเราเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเราแล่ออกมาแล้วเนี่ยครับเนี่ยเราก็เอามาหั่นนะครับเนี่ยเอามาหั่นครับให้ชิ้นให้สวยงามนะครับเราหั่นไปเลยหนังก็จะเหนียวหน่อยครับตัวเขาใหญ่มากนะครับเนี่ยแล้วเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราก็มาหั่นอีกทีนึง ชิ้นขนาดไหนครับเล็กกลางใหญ่ เดี๋ยวดูเอาพอค เราจะอย่าให้หนามากนะครับและอย่าให้เล็กมาก ประมาณแค่นี้พอดีเลยประมาณคำหนึ่งนะฮะ ำ1 เซน เราอย่างเงี้ยเขาจะสุกพอดี ถ้าเราหั่นเล็กกว่านี้นะครับเขาจะเละเวลาผัดนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปล้างน้ำเกลืออีกทีนะครับถ้าตะปูน เกลือนี่ดับอะไรดับคาวเหรอครับ คาวเกลือนี่นะครับเราต้องล้างด้วยเกลือ เรามาล้างให้หมดคาวปลาเลยนะครับเลือด ใส่เกลือเยอะไหมครับ ปลา ยังไง ใส่ไปได้เลยตอนนี้ใส่ไปได้เลยเนี่ยขยำนี่นะครับเนี่ยแล้วเรามาขยำล้างน้ำออกสัก3 น้ำนะครับสัก3 น้ำมันไม่จืดหรอกครับบางคนบอกล้างแล้วจะจืดนั่นน่ะเราไม่รู้จักเอาคาวเขาว่าเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยเอาเทออกไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเราก็มาดูต้นครับกอ3 กอเลยเนี่ยเราทำเนี้ยแทงลงไปก่อนแล้วก็แทงแล้วงัดอันนี้นะเนี่ยหอมนะที่เรียกว่ากระชายเพราะอะไรรู้ป่ะผู้หญิงออกไปหมดแล้วตอนนี้ถึงเรียกกะของผู้ชายเข้าเขาถึงเรียกว่ากระชาย ไม่ใช่ไก่หญิงกะเทยตอนนี้เราก็มาทำเครื่องแกงวันนี้เราจะผัดชานะครับผัดชาเราก็มีอย่างนี้มีข่าแล้วก็มะกรูดนะครับเดี๋ยวเราต้องไปตำให้ละเอียดอีกหน่อยนะครับมะกรูดมีตะไคร้ไป2 ต้นนะครับมีตะไคร้ไป2 ต้นแล้วตะไคร้นะครับเราใส่ไปเดี๋ยวเราต้องเอาต้นมันนะเอาไปใส่อีกทีนึงนะครับตอนนี้เรามาตำเครื่องแกงกันก่อนแล้วทีนี้เราก็ใช้กระชายนะครับกระชายเราเก็บมาจากในสวนเลยนะครับนี่เราเอาหั่นเดี๋ยวเราต้องไปตำอีกทีนึงนะครับเนี่ยเอาหั่นเข้าไปคือการหั่นนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราไปตำมันจะตำง่ายกระเทียมไปตั้ง5-6 กีบเนี่ยเราหั่นซะก่อนเวลาตำมันจะไม่กระเด็นบางคนใส่ไปเลยเนี่ยตำออกมานี่กระเด็นหมดนะครับแล้วพริกนี่นะครับพริกแดงนี่ครับพริกแดงจินดาเราเนี่ยก็เต็มที่นะวันนี้นะครับคือเราอยากกินให้มันรสชาติจัดหน่อยนะครับผมว่าจะเอาสัก10 เม็ดนะครับเพราะเนื้อปลานี่แล้วเนี่ย10 เม็ดเนี่ยก็กลัวจะเผ็ดไม่พอคิดว่าวันนี้อาจจะมีรสชาติให้จัดกว่าหน่อยเนาะ10 กว่าเม็ดดีกว่าเนาะเอาใส่ไปหน่อยเอาเกลือเข้าไว้เพราะว่ามันจะได้เนี่ยเครื่องแกงก็ไม่มีอะไรมามีแค่นี้นะครับเราก็มีข่าตั้งประมาณหัวนิ้วโป้งมือเรานี่ครับแล้วก็มีตะไคร้สัก2 ต้นมีมะกรูดสักประมาณครึ่งลูกแล้วก็กระเทียมสัก5-6 กีบหอมมากเลยนะแล้วก็หอมสัก2 หัวแล้วก็พริกนี่นะครับพริกประมาณสัก10 เม็ดเนี่ยนะผมใส่ประมาณ10 กว่าเม็ดนิดหน่อยนะครับก่อนตำพวกนี้นะครับคือเคล็ดลับนี่นะครับเราก็เอาเกลือนะครับ
เทคนิคนะฮะการตำพริกเครื่องแกงเนี่ยขอให้ใส่ไปนิดนึงเราจะไม่ต้องปรุงเครื่องอื่นเยอะเนี่ยใส่ไปนิดนึงนะเกลือป่นเรานี่ครับเราก็เททุกอย่างนั่งลงไปเลย ถ้าเป็นไปได้เลยนะใครเขย่าพริกสักหน่อยก่อนเพราะว่าพริกอ่ะเขาจะหยาบยากกว่าบางครั้งเราตำไปมันก็จะละเอียดมันยากไงอันไหนยากๆเราต้องเอาลงไว้ก่อนนะครับครับหลังจากเราตำพริกนะครับดูนี่นะครับเห็นไหมเราตำจนขนาดนี้นะอย่าให้มันละเอียดเกินถ้าพวกผัดพวกนี้ถ้าเราละเอียดเลยลวกไปพริกแกงตลาดมันจะไม่ค่อยเวิร์กแล้วก็เครื่องหลังจากเราผัดสุกแล้วนะใกล้สุกเนี่ยนะครับมันก็ยังมีต่อไปนี้เลยใบมะกรูดเห็นไหมเราฉีกอย่างนี้นะระวังสันเขาเอาฉุยจกออกไปเลยอย่าให้มันเป็นสันนะครับแล้วก็ตะไคร้หั่นเฉียงๆแฉลบพริกไทยสดนะครับผมรีบหั่นไปก่อนนะครับพริกไทยสดเนี่ยเอาตักประมาณ2หรือ3ช่อพอไม่ต้องไปใส่เยอะแล้วไม่ดีนะครับแล้วก็เราก็มีพริกสีให้สีแดงสีเขียวให้มันคะกันนะครับนี่นะครับมันจะแลดูสวยและสุดท้ายก็คือกระชายนะครับเนี่ยเราจะใส่แค่นี้พอบางคนนะครับผัดชาเนี่ยบางคนเขาก็ใส่กะเพราบางคนเขาก็ไม่ใส่แล้วแต่บางคนชอบนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ไปลวกให้พอแค่สะดุ้งนะครับแล้วเขาต่อไปเขาจะผัดสุกง่ายนะครับเอามาแค่พอสะดุ้งพอนะครับเอาแค่พอสะดุ้งไม่ต้องถึงขนาดให้สุกนะครับเนี่ยเราก็กระจายก่อนไม่ต้องไปคนนะครับให้เขากระจายทั่วกันไฟร้อนๆหน่อยดูว่าเนื้อเขาเริ่มสะดุ้งนะครับสุกเกินไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะเละนะครับเนี่ยร้อยพอสะดุ้งพอเนี่ยพอเริ่มแล้วไฟต้องแรงนะครับไฟต้องแรงหน่อยโอเคได้แล้วนะครับนี่ไม่ต้องนานมากนะครับเราก็ตักออกมาอย่าให้มีน้ำติดนะครับเนื้อเป็นไงฮะเริ่มฟูแล้วเริ่มแล้วนะเริ่มดึงดังแล้วครับเรากระทะมานะครับกระทะเข้ามาวางเลยไฟเริ่มร้อนแล้วนะครับให้กระทะร้อนก่อนนะครับถ้ากระทะเนี่ยยังไม่ร้อนเลยเราไปตั้งแล้วเอาไปใส่เลยติดแน่นอนนะครับที่เราจะมาผัดเครื่องแกงนี่วันนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับเราใช้นะครับเนี่ยเราทำเข้าไปเนี่ยประมาณสักไม่เกิน3 ช้อนนี่ครับเราเอาแค่นี้เราใส่ไปแค่นี้นะครับแล้วเราก็เตรียมเครื่องแกงเรามาที่เราเตรียมไว้นะเราเห็นถ้าควันขึ้นเราเริ่มใส่ได้เลยนะครับใส่แล้วนะครับเนี่ยแล้วลองรีบเขี่ยเขาไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ไฟร้อนเลยนะครับทำให้หอมก่อนไม่ที่เราเอาพริกแกงลงเนี่ยเราต้องการให้หอมก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็เขี่ยเข้าไปแล้วเราดูการหอมเขาสีเขาจะเปลี่ยนนะครับหลังจาก เราใส่เครื่องแกงไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นหมูนี่ขอให้เราเอาหมูลงไปคั่วก่อนเอาเครื่องแกงใส่ทีหลังนะครับแล้วแต่บางคนถ้าเกิดเราไปใส่พร้อมบางคนเขาจะใส่พริกแกงไปก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อนะครับอันนี้เราก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้จะไอ้น้ำเนี่ยยังคกแล้วเหลือที่เราเอาน้ำมาใส่ชนิดหนึ่งคุกคิกเลยไว้คุกคิกนิดนึงแล้วตอนนี้ที่เราใส่เรารู้เริ่มมาหอมแล้วเราก็เอาเนื้อสัตว์ใส่ได้เลยนะครับเนี่ยเนื้อปลาที่เราปลานะครับไว้เนี่ยปลากายนะครับเราใส่ไปเลยแต่เราอย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับทำให้มันหอมก่อนเนี่ยเขาจะหอมไหมฮะเนี่ยทำให้เข้าเครื่องก่อนสุดยอดนะครับเนี่ยมาทำกินเราคนเนี่ยใส่ไปค่อยๆนะยังไม่ต้องรีบคนเท่าไหร่นะครับเนี่ยค่อยๆทำไปเนี่ยให้เขาเข้ากันทั่วเราคั่วไปแล้วใช่ไหมครับเราคั่วไปแล้วมันใกล้สุกแล้วเนี่ยเรารู้ว่าพริกมันเข้ากันทั่วถึงแล้วเนี่ยเราก็เอาน้ำมาล้างครบสักนิดนึงนะครับเราเสียดายว่าน้ำที่เราอยู่ในที่เราตำเครื่องแกงมาเนี่ยนะเครื่องแกงคุกคิกนะครับมันจะเสียไปเราก็ใส่ไปครับใส่น้ำให้ไม่ต้องเยอะมากถ้าพวกผัดฉ่าเราจะไปใส่น้ำเยอะเดี๋ยวจะนิดนึงไฟต้องแรงๆนะครับเนี่ยอันนี้อย่าไปคนใส่ลักษณะนี้แล้วอย่าไปคนนะครับปล่อยให้ไฟเขาร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับพอทีนี้ถ้าเขาเริ่มเดือดปุ๊บเราก็มาใส่เครื่องปรุงได้แล้วนะเครื่องปรุงเราก็เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างมีซอสปรุงรสใช้ฝาเขียวสักช้อนหนึ่งนะครับเราก็ใส่ไปซอสปรุงรสนะครับสัก
1 ช้อนนะครับ และน้ำปลาก็ไม่น่าจะเกินช้อนนะครับ ใส่ไป อย่างประมาณช้อนโต๊ะพอเนี่ยใส่แค่เนี้ยแล้วแม่ซีอิ๊วขาวสักเนี่ยไม่เกินช้อนนะฮะเนี่ยใส่ไปอย่างงี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมสักช้อนหนึ่งทางเงี้ยปุ๊บเราใส่ไปอย่างนี้น้ำตาลบอกไว้ก่อนเลยนะครับน้ำตาลอย่าเพิ่งรีบใส่นะครับน้ำตาลนี่เดี๋ยวก่อนที่เราจะใส่นี่เราใส่น้ำตาลทีหลังสุดนะครับอย่าเพิ่งรีบใส่เพราะถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลไปแล้วเนี่ยน้ำตาลเขาจะจับหยุดหมดเลยนะครับหลายๆอย่าง น้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับ วันนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ หลังจากว่าเขาเดือดแล้วเราก็เริ่มคนได้เนี่ยกลับเขาสักหน่อย ถ้าคนมากจะเละใช่ไหมครับ คนมากมันจะเละเนี่ยอาการใกล้สุกเราก็มาใส่ทั้งต่อไปนี้เลยนะครับพริกทำไมผมใส่หลายสีล่ะ เพราะว่ามันจะตัดกันมันจะออกมาสวยนะครับมันจะออกมาสวยเลยฮะมันจะออกมาสวยเลย เพราะว่าถ้าเราไปใส่สีเดียวอะของที่เราผัดไปเลยอะถ้าเรามาใส่สีเดียวเลยปุ๊บมันจะออกเป็นสีเขียวหรือสีแดงไปเลยเนี่ยวันนี้น้ำน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวเราเติมน้ำอีกนิดก็ได้ให้มันจุ้ยซี่หน่อยนะครับ โวยท้องร้องแล้ว เนี่ยลักษณะนี้ปุ๊บนะเราก็มาตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง มันร้อน วันนี้ แล้ว ผมใช้ ตัด น้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลมะพร้าวตัดไปหน่อยนึงตัดแค่เนี้ยพอเนี่ยแค่นี้จบแล้วครับเนี่ยจบแล้วโอ้โหเด้งดึงดังนะครับข้าวสวยร้อนผัดชานะครับผัดชาปลากายนะครับเนื้อเด้งเลยฮะเห็นไหมเจ๋วเลยเนี่ยดูดิฮะเนี่ยน้ำกุกกิกนะฮะอย่าไปให้น้ำเหลืองหรือน้ำแห้งๆเลยไม่ดีเนี่ยน้ำอย่างเงี้ยสามารถขยำข้าวนะครับขยำข้าวสุดยอดเลยนะครับข้าวร้อนๆกินกับข้าวสวยร้อนๆสุดยอดเลยนะครับเนี่ย